ครับสวัสดีครับร้านทุ่งส่งสื่อสารครับวันนี้เรามารีวิวกล่องเสียงไซเรน200 วัตต์นะครับผมอันนี้เป็นเสียงแรกนะครับเสียงที่2ครับผมอันนี้เสียงที่3ครับเสียงที่3เสียงที่4นะครับอันนี้เสียงที่5ครับอันนี้เสียงที่6ครับขอบคุณครับ